เตรียมปืนมาอย่างดีนะปืนวางอยู่นู่น นี่สวิง สวิงจับอึ่งนะปึ๊บเอ้ยหักปลามันน็อกน้ำนะครับข้างในแบบลากกระสอบมากันเลยอะ